คืนนี้ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยหรือใจยังไม่อยากหลับลองหลับตาเบาๆแล้วฟังเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะในหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขามีหมอกบางๆลอยคลุมอยู่ทุกเช้าผู้คนเรียกที่นั่นว่าหมู่บ้านในม่านหมอกหมอกที่นี่ไม่ได้ทำให้ทางมืดลงแต่กลับทำให้ทุกอย่างดูนุ่มนวลขึ้นต้นไม้ดูเงียบลงเสียงนกดูเบาลงและหัวใจของคนก็ดูสงบลงเช่นกันในหมู่บ้านนั้นมีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กเขาไม่เคยรีบไม่เคยพูดเสียงดังทุกเช้าเขาจะนั่งอยู่หน้าบ้านจิบชาอุ่นๆและมองดูหมอกที่ลอยผ่านไปวันหนึ่งเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาเด็กคนนั้นถามว่าทำไมลุงถึงนั่งเฉยๆทุกวันไม่รู้สึกเบื่อบ้างเหรอครับชายชรายิ้มแล้วตอบด้วยเสียงเบาๆว่าเพราะลุงกำลังฟังเด็กชายขมวดคิ้วฟังอะไรเหรอครับผมไม่ได้ยินอะไรเลยชายชราหลับตาเบาๆแล้วพูดว่าเสียงของความสงบเด็กชายเงียบไปครู่หนึ่งแล้วลองนั่งลงข้างๆตอนแรกเขาได้ยินแค่เสียงลมแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาเริ่มได้ยินเสียงใบไม้เสียงนกเสียงหัวใจของตัวเองและในที่สุดเขาก็เข้าใจบางครั้งสิ่งที่เราตามหาไม่ใช่เสียงที่ดังขึ้นแต่เป็นช่วงเวลาที่เงียบลงคืนนั้นเด็กชายกลับบ้านเขาไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเหมือนทุกวันเขารู้สึกเบาสบายเหมือนหมอกที่ลอยผ่านไปถ้าคืนนี้คุณยังมีเรื่องให้คิดยังมีความกังวลหรือความเหนื่อยล้าลองปล่อยให้มันค่อยๆจางไปเหมือนหมอกในตอนเช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องพยายามแค่หายใจเข้าเบาๆแล้วหายใจออกช้าๆคืนนี้คุณปลอดภัยแล้วพักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเหมือนหมอกที่ค่อยๆจางไปในยามเช้า